วันนี้นะคะเคจะผัดพริกอ่อนปลาช่อนทอดนะคะก็มีปลาช่อนค่ะกระเทียมพริกอ่อนหอมใหญ่ต้นหอมซอสฝาเขียวน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลรสดีค่ะน้ำมันลงไป1ช้อนแกงนะคะกระเทียม1หัวใส่ลงไปเลยกระเทียมหอมแล้วนะคะหอม1หัวพริกอ่อน1ขีดใส่ลงไปเลยปรุงรสเลยค่ะด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนแกงน้ำมันหอย1ช้อนแกงแล้วก็ซอสปลาเขียว1ช้อนแกงนะคะน้ำตาล1ช้อนแกงช้อนกาแฟรสดีครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไปเลยแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงให้ความมีสีสันเพราะว่ามันมีแต่สีขาวๆเขียวๆต่อจากนั้นนะคะปลาช่อนทอดค่ะคลุกแป้งแล้วก็ทอดนะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันต้นหอมค่ะ2ต้นตักเสิร์ฟได้เลยค่ะเสร็จแล้วนะคะผัดพริกอ่อนปลาช่อนทอดค่ะมาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ